สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะมาชวนทำเมนูแซ่บๆกันอีกแล้วนะคะบอกเลยน้ำลายสอแน่นอนนั่นก็คือเมนูต้มยำอกไก่กุ้งคีโตนะคะบอกเลยว่าแซ่บหนัวมากๆนะคะเร่งการเผาผลาญด้วยจากพริกที่ใส่ลงไปนะคะเราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะเราจะตั้งน้ำนะคะใส่กระเทียมนะคะและก็หัวหอมนะคะรวมถึงตะไคร้ค่ะพอมันเดือดแล้วเราค่อยๆใส่นะคะในส่วนของกะทิลงไปนะคะใช้กะทิกล่องค่ะขั้นตอนนี้สำคัญนะคะถ้าไม่อยากกะทิแตกมันหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ในส่วนของน้ำพริกเผาคีโตลงไปค่ะคนตลอดเวลานะคะอาหารคีโตนะคะเรากินคีโตก็กินแบบง่ายๆกันนี่แหละค่ะคนตลอดเวลาอย่าให้มะพร้าวนั้นแตกนะคะมันนั่นเองค่ะคนสักครู่หนึ่งจนเดือดนะคะหลังจากนั้นค่ะตามด้วยอกไก่นะคะที่เราหั่นไว้ค่ะพออกไก่เดือดปุ๊บนะคะถึงจะใส่กุ้งเพื่อที่จะไม่ได้คาวนั่นเองค่ะพอกุ้งเดือดนะคะสุกอีกแป๊บหนึ่งนะคะเราจะใส่ในส่วนของเห็ดฟางลงไปค่ะหลังจากนั้นค่ะใส่เกลือนะคะเป็นดอกเกลือนิดหน่อยนะคะและปรุงรสตามชอบปิดท้ายด้วยใบมะกรูดซอยค่ะหลังจากนั้นเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยจ้าจัดเสิร์ฟกันแบบนัวๆเลยนะคะบอกเลยว่าอร่อยจริงๆนะคะแซ่บมากแอดมินอยากกินมากตอนนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราใส่ในส่วนของพริกค่ะพริกที่เราตำไว้นะคะความเผ็ดตามชอบที่เราต้องการค่ะและตามด้วยนะคะในส่วนของผักชีฝรั่งนั่นเองค่ะเป็นไงมั่งคะสำหรับเมนูไอเดียนะคะคีโตแบบง่ายๆนะคะลดน้ำหนักแล้วยังได้สุขภาพที่ดีด้วยค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบสูตรนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ